EP นี้ก็จะเป็นเรื่องผู้หญิงของตาเดคพ่อนักรักยอดนักรักตัวพ่อจากแฟนเก่าจะไปเด้าเมียเพื่อนแล้วตั้งแต่ริฮันน่าเบลล่าฮาดิดคิมคาร์ดีเชียนเซเลน่าวิลเลียมนะครับก็ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะจ๊ะแล้วก็คลิปนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้ลงลึกดีเทลมากมายนักแต่ว่าจะเป็นรวมผู้หญิงที่เดรกไปมีสัมพันธ์ด้วยหรือมีข่าวว่ามีสัมพันธ์ด้วยอาจจะเป็นผู้หญิงที่เดรกเนี่ยเคยมีข่าวไม่อยากฟันธงอย่างที่บอกว่านักรักตัวพ่อแฟนเก่าเพื่อนเมียเพื่อนเก่ากูเด้าหมดหลายคนอาจจะไม่ได้อยู่ในลิสต์นี้ใช่คือมันเยอะมากนะเอาจริงๆคือเราเอามาไม่หมดหรอกถ้าเอามาเนี่ยเอางี้มันมีเว็บไซต์หนึ่งชื่อ Who's Date Who ก็เป็นเว็บไซต์ที่สามารถเข้าไปเซิร์ชได้เลยว่าคนนี้เดตกับใครบ้างแต่เดรกเนี่ยที่เข้าไปเซิร์ชละทั้งหมดครับผมมี105คนโอ้โฮถ้าเอากันให้หมดแล้วก็โอ้โฮพ่อคุณเอ้ยเราก็เลยคัดเอามาแค่ตัวท็อปๆบอกว่าท็อปให้ก็ไม่รู้ว่ามีกี่รายชื่อก็ไม่ได้นับเหมือนกันครับไม่ได้ให้เรียงเพราะเยอะมากเหมือนกันนะครับก็พยายามรวบให้ได้เยอะที่สุดมันก็อาจจะไม่ได้มี detail อะไรเยอะมากมายนะครับก็เหมือนเดิมอยากให้เราเจาะลึกคนไหนก็บอกมาได้นะครับหรืออยากให้เราทำอะไรคนไหนก็บอกมาทุกคอมเมนต์ผมอ่านจริงขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดแชร์เลยนะครับแล้วก็เราก็ตอบแทนด้วยการจะลงคลิปให้ได้อาทิตย์ละ2คลิปครับอย่างเช่นวีกนี้ก็ทำสำเร็จแล้วครับจะลงคลิปทุกวันพุธและวันเสาร์เวลา 20:00 นมาเริ่มกันเลยเรียกว่าเป็นรักแรกของเขาก็ว่าได้นะรักแรกมันแยกยากใช่กับคนนี้ Kesha Chanté ถ้าอ่านผิดขออภัยเขาว่าอ่านผิดแน่ๆคือ Kesha เนี่ยเป็นนักร้องนักแสดงชาวแคนาดาซึ่งกล่าวกันว่าเป็นรักแรกของ Drake สมัยเขายังวัยรุ่นหัวโปกใน Toronto นะครับก่อนที่เขาจะดังคือรายละเอียดเนี่ย Drake ยืนยันใน OVO Fest 2022ว่าเธอคือ Kiki in My Feeling นั่นเอง Kiki, do you love me? Are you riding? เขาว่าอย่างนั้น ที่มันออกมาพูดอะเพราะมันมีกระแสว่า Gigi เนี่ยคืออีกคนหนึ่งเดี๋ยวไปไล่ให้ฟังเขาอะเคยเล่าว่าผมเคยขับรถของแม่ไปหาเธอที่ฝั่งตะวันตกของเมืองนะซึ่งตอนนั้นเด็กยังเป็นแค่นักแสดงในซีรีส์ The Grassy เลยนะครับแต่ก็ตามเวลาคู่นี้ก็คือจบไปตามวัยก็อาจจะเป็น Puppy Love อะไรอย่างเงี้ยปัจจุบันก็เป็นแค่ความทรงจำในอดีตแต่คนถัดมาโอ้โฮคนนี้ก็โอ้โฮข่าวร่ำรือหนาหู Rihanna นะครับก็ทั้งคู่เนี่ยเจอกันในปี2005ตอนเนี่ย Drake เนี่ยเป็นตัวประกอบใน MV On the Replay ซึ่งเป็นเพลงแรกของ Rihanna ที่เปิดตัว Rihanna เลยแต่ว่าคือมีอีกแหล่งหนึ่งก็บอกว่าเฮ้ยเขาเนี่ยทั้งคู่เนี่ยไปเจอกันตอนที่ Rihanna เนี่ยไปถ่ายมิวสิกนี้ซึ่งไปถ่ายที่ Toronto แล้วก็ Drake เนี่ยเป็นเหมือนเปิดเพลงอยู่ในร้านอาหารในโลเคชันที่ Rihanna หรือทีมงานเนี่ยไปถ่ายเพราะตอนนั้นเดรกมันน่าจะเป็นแบบโต modeling อะไรอย่างเงี้ย เพราะยังไม่เริ่มแสดงใน Degrassi แต่ในอีกกระแสหนึ่งอีกข่าวหนึ่งเขาก็บอกว่าไอ้เจคเนี่ยเป็นตัวประกอบใน MV ซึ่งพี่ไปดูแล้วไม่เจอก็เลยไม่รู้ว่าอันไหนกันแน่แต่เอาเป็นว่าเกี่ยวข้องกับมิวสิกวิดีโอเพลงเนี้ย Upon the Replay เนี่ยแต่ทั้งคู่เนี่ยมีเริ่มข่าวเดตจริงๆเนี่ยปี2009นู่นที่นิวยอร์กในลานโบว์ลิ่ง Lucky Strike Lane หลังจากที่เลิกกับ Chris Brown มีข่าวว่า Rihanna เลิก Chris Brown ในช่วงนั้นมีคนเห็นทั้งคู่เนี่ยแบบมาจูบกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งปี2010-2011เนี่ยก็มีข่าวว่าเดตกันแบบรักๆเลิกๆช่วงปี2013ก็กลับมาคบกันคุยกันแล้วก็ไปเดตกันไปเจอกันที่คลับในลอนดอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ช่วงพีคสุดๆก็คือช่วงปี2016ซึ่ง Drake เนี่ยทำเพลงร่วมกับ Rihanna เพลงนั่นแหละ Work ในงาน MTV Video Music Award ปี2016เนี่ยไอ้ Drake เนี่ยเขาก็ขึ้นไปบอกบนเวทีบอกว่าsomeone I've been in love with since I was 22ก็คือผมรักเขาตั้งแต่อายุ12เลยเธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอน14ครับต่อ22อีกครั้งเพราะตอนนั้นเดรกอายุประมาณสัก29ครับแล้วก็ย้อนกลับไปคนก็ตีความว่าย้อนกลับไปก็คือช่วง2005ที่เดรกไปเจอกับ Rihanna ครั้งแรกนั่นแหละนานแล้วก็เลยไปตีความตรงนั้นครับแฟนๆทั้งคู่ก็แบบชอบกันมากเพราะเหมือนทั้งคู่เนี่ยตอนนั้นนะเคมีเข้ากันมากๆเรียกว่าเป็น power couple ของวงการเลยแต่ว่า Rihanna ก็ดูไม่ค่อยแบบจริงจังกับ Drake เท่าไรอะเดรกเนี่ยคลั่งรักเดรกคลั่งรัก Rihanna มากแบบโอ้โฮถึงขนาดแบบกูยอมหักกับ Chris Brown กูยอมต่อย Chris Brown ในผับเพื่อที่จะได้ Rihanna แต่ Rihanna ก็เหมือนแบบก็เดรกก็เป็นแค่ทางผ่านของเขาเพราะ Rihanna ไม่เคยบอกว่าเดรกเป็นแฟนหรือเดรกเป็นอะไรเลยแต่ไอ้เดรกออกมาอย่างเดียวว่าโอ้กูรัก Rihanna มากกูรัก Rihanna อย่างงั้นอย่างงี้ใช่แต่ Rihanna ไม่เคยบอกว่าเป็นแฟนกับเดรกคือรักเดรกเลยสักครั้งเดียวผู้หญิงเขาไม่เอาอะปัจจุบันก็แค่เป็นคนรู้จักกันนะครับคนต่อไปคนนี้ก็พีค Serena Williams เริ่มกันตอนที่คือ Drake เนี่ยไปเชียร์ Serena ที่ US Open ปี2011ที่นิวยอร์กนะตอนนั้น Serena เนี่ยอายุ29ปีเป็นนักเทนนิสระดับโลกตอนนั้นก็เซเลน่าจะเป็นเบอร์1ของโลกแล้วโอ้โฮตีแม่งอื้อฮืออย่างกับโอ้โฮต้องพูดจริงๆนะขอโทษนะ
ตัวเหมือนกอริลลา ใช่คือหนามากสามารถล้มวัวด้วยมือเปล่าได้อะ Selena ช่วงนั้นน่ะแข็งแรงมากแบบตีแต่ละสโตรกนี่โอ้โฮแล้วตอนนั้น Drake ก็เพิ่งดังอายุ24เองเพิ่งเริ่มดังจากอัลบัมเนี่ยแหละ Take Care เองนะตอนนั้นแล้วก็ปี2011เนี่ยมีภาพ Drake เนี่ยนั่งดู Selena แล้วก็มีข่าวว่าทั้งคู่ไปกินข้าวด้วยกันหลังจากจบเกมแต่ไม่ค่อยหลักฐานก็ไม่ค่อยชัดเจนปี2015มีมาที2015มีข่าวอีกครั้ง Drake ก็ไปเชียร์ที่ Wimbledon แล้วตอนนี้มีคนจับภาพไปจูบกันในร้านอาหารแล้วก็หลังจากนั้น Drake ก็เขียนเพลง Too Good ให้ Selena เสียด้วยแต่เนี่ยรักใครไม่ได้รักใครก็แต่งเพลงให้แม่นะครับหลังจากนั้นหายไปก็หายไป ตื่นแล้ จ วนจน Selena ไปแต่งงานไปแต่งงานแล้วก็ไปด่าผัวเขาจากนั้นก็ไม่รู้ว่ามึงจะห่วงก้างทำไมก็เลิกไปแล้วเลิกไปตั้งนานแล้วด้วยมันก็นะ เอาจริงๆคือฝั่ง Selena ไม่เคยบอกอะว่าเดตกันแต่ Drake เนี่ยเปิดเผยDrake คือแบบเปิดตัวแต่ Selena ก็ไม่ได้แบบแสดงออกมาจริงจังว่าเดตไปแล้วก็ปล่อยให้เรื่องซาไปแล้วก็จนตอนนี้ก็ไปแต่งงานได้ดิบได้ดีไปแล้วนะครับคนต่อมาคนนี้ก็พีค Tammy Torres ใครหลายคนอาจจะงงคนนี้คือใครเราเคยพูดไปแล้วนะถ้าจำกันได้ย้อนกลับไปในเพลง Not Like Us ที่เราแปลไว้ให้ ใช่คือคนนี้นี่แหละเธอเป็นนางแบบแล้วก็เป็นนางเอก MV อะไรอย่างเงี้ยชื่อดังเคยเล่น MV ไอ้ Miss Officer ของ Lil Wayne ทั้งคู่เนี่ยไม่ชัดเจนว่าเจอกันที่ไหนระหว่าง Drake กับ Tammy เนี่ยแต่คาดว่าไม่ปาร์ตีก็ปาร์ตีไหนสักปาร์ตีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนั้นเนี่ย Tammy เนี่ยคบกับ Lil Wayne อยู่นะปี2009-2011แต่ Drake เนี่ยอ้างว่านะมีความสัมพันธ์กับเธอก่อนที่ Lil Wayne จะรู้จักกับเธอเสียอีกเขาอ้างอย่างนั้นนะแต่ Drake อะ แสดงว่าอันนี้คือ Wayne break the code เหรออาจจะเป็นอย่างนั้นแต่เวนเนี่ยเขาก็บอกว่ารู้เรื่องเนี้ยตอนติดคุกตอนที่ไปติดคุกปี2010แล้วก็เขานี่เจ็บมากๆแต่เด็กเนี่ยบอกว่าไม่รู้ว่าตัวแทมมี่เนี่ยเป็นแฟนเวนในตอนนั้นคือก็อ้างว่าไม่รู้แต่แทมมี่เนี่ยออกมาพูดปี2015ว่าเวนเนี่ยบิดเบือนเรื่องราวและขู่ว่าจะแฉคือเรื่องเนี้ยจบว่าเดคกับเวนเนี่ยกลับมาคุยกันกลับมาดีกันคือจริงๆแล้วเวนก็เคืองนิดๆอะไอ้ไทม์ไลน์เราก็ไม่รู้แน่ชัดว่าไอ้เดคเนี่ยไปรู้จักผู้หญิงก่อนหรือยังไงหรือเวนรู้จักก่อนหรือยังไงแต่เขาว่าเดคเนี่ยอ้างว่าก็ไม่รู้อะก็กูไม่รู้กูก็เลยซัดเสียก่อนแล้ว เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่า Lil Wayne นี่คือคนที่ปั้น Drake มาเลยนะ ใช่อย่าง Money Records เนี่ยแล้วไปซัดเมียลูกพี่ได้ เอาแล้วแต่ว่าหลังจากนั้นก็ทั้งคู่ก็กลับมาคุยกันกลับมาทำงานด้วยกันเดคกับเวนก็ความสัมพันธ์ก็ปกตินะตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายก็คือเป็นเรื่องผู้หญิงอะนะครับแล้วก็แทมมี่ก็หายออกจากวงการไปนะครับมาอีกคนหนึ่งก็เพื่อนร่วมค่ายเก่า Nicki Minaj ครับก็เจอกันในค่ายนั่นแหละอย่าง Money มี Drake ก็ไปแซวในเพลง Miss Me ว่า I love Nicki นู่นนี่นั่นแล้วก็พูดถึงในคอนเสิร์ตก็ชอบพูดถึง Drake Nicki ก็พูดถึง Drake ก็พูดถึง Nicki อะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยหยอกหยอกกันไปแต่ว่าจริงๆแล้ว Nicki เนี่ยก็ปฏิเสธ Nicki Minaj ก็ปฏิเสธว่าไม่มีอะไรเกินเพื่อนหรอกอาจจะเป็นการสร้างกระแสจิ้นในค่ายก็เป็นไปได้ ก็คงเป็นแค่เพื่อนแล้วก็แบบหยอกเอิญเฟลิร์ตกันไปมันมาคนถัดไป Erykah Lee Erykah Lee ก็คนนี้ก็ช่วงปีสัก2011-2012ก็เป็นแฟนเก่าที่ช่วย Drake ในการร้องแล้วก็แต่งเพลงในเพลง Marvin's Room แล้วก็หลังจากเลิกกันก็ Erykah ก็ฟ้องDrake ว่าใช้เสียงของเธอโดยไม่ให้เครดิตเอาอีกแล้วไม่ให้เงินด้วยคือในเพลงเนี้ยมันมีเสียงท่อนหนึ่งแล้วก็ Erykah เนี่ยเขาก็ยังบอกว่าแบบมีช่วยแต่งเพลงด้วยคือต้องบอกว่าช่วงนั้นเนี่ยช่วงไอ้ตอนนั้นเนี่ยไอ้ที่คบกันเนี่ยไอ้ Drake ยังไม่ดังนะแต่พอดังแล้วเหมือนวัวลืมตีนก็คือเลิกกันแล้วไอ้ตัวผู้หญิงก็มาฟ้องผู้หญิงก็เลยมาฟ้องผู้หญิงแค้นแหละ ครับแล้วก็ Drake ก็ถ้าพูดตรงก็เหมือนออกมาเหน็บนิดนึงในเพลง Redemption ว่า Erykah sue me and open a business Erica sue me and open a business. Wonder if they wish it could have been different. ก็คือฟ้องแล้วก็ได้เงินมาแล้วได้เงิน ไปเปิดธุรกิจซะแต่ว่าเคสนี้ก็คือจบ settle กันใจเจ็บจบไปอีกคนหนึ่งที่เป็นข่าวอันนี้ต้องบอกเป็นข่าวก็คือ Tyra Banks เพราะว่ายังไม่มีอะไรที่มันแน่ชัดมากนะก็2คนเนี้ยถูกจับภาพในปี2012ที่ดิสนีย์แลนด์ว่าเดทกันเดทก็เปิดเผยใน Ellen Show ว่าใช่เคยไปเดทแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรจริงจังขนาดนั้นแล้วก็มันเป็นเดทที่สนุกดีแต่ก็ไม่มีอะไรหลังจากนั้นอีกไม่มีอะไรเพิ่มเติมอาจจะเป็นแค่แบบเดทกันสั้นๆแล้วก็ก็ไม่ได้มีอะไรสานต่ออีกคนหนึ่งคือ Zoe Kravitz ลูกสาวของ Lenny Kravitz ถ้าคนไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเล่นหนังหลายเรื่องนะคนนี้ที่จำได้เนี่ยมีบทเด่นๆเนี่ยคือเรื่อง Batman ภาคล่าสุด
ที่เป็น Catwoman ใช่ ที่เป็น Catwoman คนนั้นแหละครับ2คนนี้ถูกเห็นด้วยกันในคอนเสิร์ต Beyoncé ที่นิวยอร์กในปี 2013 แล้วก็มีหลักฐานว่าทั้งคู่เนี่ยใกล้ชิดกัน ใช่ แต่ก็ไม่ได้มีหลักฐานอะไรชัดเจนจริงๆตอนนั้นก็คือโซอี้อายุ24เด็กอายุ27แล้วก็ไม่ได้มีอะไรหลังจากนั้นก็เป็นข่าวลือเล็กๆแล้วก็เงียบหายไปนะครับต่อไป คนต่อมานี่ก็ดัง J.Lo Jennifer Lopez อือฮึ นะครับทั้งคู่เนี่ยเจอกันในคอนเสิร์ต Drake ในเวกัสนะเมื่อปี 2016 เดือนธันวาคม แล้วก็มีโพสต์รูปกอดกันด้วยนะครับแล้วก็ทั้งคู่เนี่ยยังได้ฉลองวันส่งท้ายปีเก่าร่วมกันในปี 2016 โดย J.Lo เนี่ยสวมสร้อยคอ Tiffany มูลค่า$100,000 ที่ Drake มอบให้นะทั้งคู่ก็คบกันตลอดจนถึงเดือนมกราคมก็คือ1เดือนถ้วนแล้วพอเลิกกันก็แยกย้ายกันก็เลยสงสัยว่าแบบมาโปรโมทเพลงหรือเปล่าแต่ว่าแฟนๆคิดว่า Drake จริงจังนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็คือจบเดี๋ยว J.Lo ก็กลับไปคบ Alex Rodriguez เหมือนเดิมนะต่อมานี่คือแม่ของลูก ไอ้คนนี้เราก็บอกว่าเป็นตัวสร้างเรื่องนะ โซฟีบรูโซนะครับอ่านผิดขออภัยไปเจอกันที่อัมสเตอร์ดัมในปี2017 เดือนมกราคมตอนนั้นเดรกก็ไปทัวร์ยุโรปแล้วก็ไปเจอโซฟีเนี่ยก็เคยเป็นดาราหนังผู้ใหญ่ก็น่าจะเป็นหนังแนวแบบสารคดีสัตว์โลกตอนนั้นเนี่ยใช้ AKA ชื่อโรซี่ดีวายก็ไปเปิดวาร์ปก็ได้แต่ปัจจุบันนี้เลิกแล้วแขวนแล้วเขามีลูกแล้วก็ไอตัวโซฟีเนี่ยเคยแฉว่าเดรกเนี่ยบอกให้เขาเอาไปเอาเด็กออกแต่ว่าเธอก็ไม่ยอมจนเขามีลูกจนถึงทุกวันนี้ชื่อ Adonis นี่แหละแล้วก็ทำให้มีประเด็นเรื่องผู้เช่าทีที่แต่งเพลง The Story of the Adidon แฉเดรกนี่แหละก็เป็นดราม่าใหญ่โตเพราะว่าทุกคนช็อกมีลูกกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปัจจุบันก็คือเดรกก็รับหน้าที่พ่อดูแลลูกก็แต่ว่าก็ไม่ได้คบกับ ทำหน้าที่พ่อไปก็น่ารักนะพาลูกไปดูบาสพาลูกไปอย่างเงี้ยพาโดนี่ไปดูก็โอเคคนต่อมาเบลล่าฮาดิดเราเพิ่งพูดไปเมื่อคลิปที่แล้วจริงจังโดยละเอียดเลยก็ไปดูในคลิปที่แล้วได้ที่เราพูดถึงเรื่อง The Weeknd จริงๆก็ไม่มีอะไรนะก็เราพูดไปหมดแล้วใช่นี่คือจุดเริ่มต้นความร้าวลึกของทั้งคู่นี้ครับ Weeknd แล้วก็ Drake นะครับก็เรื่องราวก็เกิดขึ้นในปี 2017 ช่วงที่เบลล่าเนี่ยระหองระแหงกับ Weeknd และ Drake ก็เข้าไปชั่วพอดีช่วงเวลานั้นของถนัดอยากรู้ดีเทลก็ไปดูตรงนู้นอันนี้ก็เล่าสั้นๆว่าประมาณนี้ต่อมาคือจอร์จ สมิธนะครับก็จอร์จเนี่ยก็เป็นศิลปินหน้าใหม่ของอังกฤษเจอกันกับ Drake เนี่ยในปี 2017 โดยประมาณนะครับก็เอาจอร์จเนี่ยมาฟีตในเพลง More Life นะครับแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยจอร์จเนี่ยอายุ19ของถนัดเขาอีกแล้วนะครับ เอ๋ไหมเด้อ เดรกอายุ30แล้วตอนนั้นก็มีข่าวว่าเดรกไปเดทตอนที่ไปทัวร์อังกฤษวันนี้เป็นคนอังกฤษไงก็ไปทัวร์ที่อังกฤษไปเจอกันแล้ว แล้วก็ไปแล้วก็ในเพลง Jaded จาก Scorpion ในปี 2018 เนี่ยคาดว่าท่อนเนี้ยจะพูดถึงจอร์จว่า you are old enough but you are still a baby You're old enough, but you're still a baby. ถ้าพูดตรงๆก็คือเหมือนก็มันอายุ19ก็แก่พอแล้วนะแต่ว่ายังเป็นที่รักของฉันอยู่คนต่อไปคือเบลล่าฮาริสก็ถูกจับภาพได้ว่าเดรกเนี่ยไปเจอที่ร้านอาหารHM อิตาเลียนใน DC ในปี 2018ตอนนั้นเบลล่าอายุ18นี่แหละมันถึงเป็นประเด็นแล้วก็เบลล่าเนี่ยเป็นลูกสาวของจิมมี่แจมโปรดิวเซอร์ชื่อดังครับแล้วก็มีข่าวว่าเดรกเนี่ยปิดร้านเลยเพื่อกินข้าวแบบส่วนตัว private กับเบลล่าแล้วก็โพสต์รูปด้วยแต่ลบไปแล้วแต่เชื่อว่าน่าจะมีคนแคปมาได้ไม่ทันชาวเน็ตหรอกแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเขาเพิ่งเรียนจบมัธยมอายุ18แล้วเดรกก็ไปสอยไปซะแล้วก็นี่แหละจนเป็นที่ให้เป็นเด็กแซวอยู่ทุกวันนี้แหละแล้วก็เนี่ยสื่อก็ตีหาว่าแบบชอบเด็กอย่างนั้นเหรอเดรกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เบลล่าก็ปฏิเสธว่าไม่เคยเดทกันบอกว่าแค่เป็นเพื่อนครับผมอะไรประมาณนั้นแต่ว่าเดรกก็ไม่มีพูดอะไรครับแล้วก็ไม่มีข่าวหลังจากนั้นอีกก็เหมือนแบบมันไม่มีหลักฐานว่าคบกันจริงๆไม่ได้แบบเปิดเผยอะไรมากกว่านั้นแต่ก็เงียบไปตอนนี้เบลล่าก็โฟกัสเป็นงานนางแบบไปปัจจุบันก็ยังโสดอยู่ก็เปิดวาร์ปก็ไปตามก็ได้คนต่อมาพีคสุดๆ Kylie Jenner โอ้โหที่พีคคือเป็นแฟนของ Travis Scott ครับผมเพื่อนซีมึงเลยนะก็บอกแล้วไงว่าของถนัดเขาก็ตอนนั้นปี 2019 เพิ่งเลิก Travis ไปแล้วก็ไปเจอกันว่า
Kylie เนี่ยไปปาร์ตีวันเกิดของ Drake ที่ LA ในปี 2019 ประมาณนั้น แล้วก็มีข่าวว่าใกล้ชิดกันประมาณนั้น ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงต่อ ก็อาจจะไม่ได้มีอะไร อาจจะเป็นเพื่อนกัน ไม่ได้คบกันเดตกันจริง ๆ จัง ๆ อะไรอย่างงี้แหละ ก็ประมาณนั้นครับ ก็ฟังถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะ เริ่มเสียงแห้งแล้ว เริ่มเบรกแห้งแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อยนะจ๊ะ แล้วก็อยากฟังใครที่เจาะลึกเป็นพิเศษเหมือนเดิม คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ต่อมา ถัดมาก็ Joanna Leah ไปเจอกันยังไงนี่ก็ไม่ทราบ แต่ว่ามีข่าวว่า Drake เนี่ยปิดสนาม Dodger นะ เพื่อเดตกันในปี 2021 นะ เดือนกรกฎาคม คือเธอเป็นนางแบบแล้วก็อดีตดารารายการทีวีเรียลิตีนะซึ่ง Joanna เนี่ยเป็นแม่ของ Amari Bailey นักพาสดาวรุ่ง ซึ่ง Drake เนี่ยไปเชียร์บ่อยๆ ไปดูบาสเพราะ Drake มันคลั่งบาสอยู่แล้วครับผมก็เลยจัดแม่นักบาสไปนั่นแหละ แล้วตามคาดความสัมพันธ์ก็ไม่ได้มีอะไรลึกซึ้งเกินเลยนะครับ แล้วก็ถัดมาคนนี้ก็เพื่อนร่วมงาน SZA นั่นแหละคนนี้ก็ที่เราเห็นนะจากงาน Super Bowl ที่ Kendrick เอามาแหละ ทั้งคู่ก็ร่วมงานกันนั่นแหละ อย่างที่บอกก็มีข่าวว่าปี 2009 เคยเดทกันนะปี 2023 แล้วเขาร่วมงานกันแล้วก็เดทกันเนี่ยตอนที่ SZA ยังไม่ดังปี 2009 แล้วก็มีเพลงที่เขียนถึงด้วยชื่อ Mr. Right Now แล้วก็แต่ SZA เนี่ยบอกว่าเป็นแบบ Puppy Love เป็นรักเด็กๆคือมึงอะเด็กแต่มันน่ะไม่เด็กแล้วมึงเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า แล้วก็ทั้งคู่เนี่ยร่วมงานใน Slam You Out แล้วก็ Rich Baby Daddy แฟนๆเนี่ยก็คิดว่าทั้งคู่ก็คงสนิทกันแหละ อาจจะไม่ได้มีอะไรร่วมงานการโพรโมตเพลงเฉยๆหรือเปล่า อีกคนหนึ่ง Hailey Bieber มีเพื่อนอีกแล้วคือสนิทกันด้วยนะไอ้2คนเนี้ย Bieber กับ Drake อะ ทั้งคู่เนี่ย Drake กับ Hailey เนี่ยเคยมีคนเห็นเนี่ยอยู่กันในร้านที่ The Night Sky ใน LA ช่วงเดือนมกราคมปี 2016 นู่นแล้วก็ Drake เนี่ยสวมนาฬิกาที่มีตัว H มีคนเห็นแฟนๆคิดว่าเป็นคำว่า Hailey หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแหละก็ไม่มีใครออกมายอมรับอยู่แล้ว แล้วตอนนั้นก็อาจจะเป็นแค่ข่าวลือนะครับก็อาจจะไม่มีอะไรก็จบยังไงก็ Hailey ก็นะอย่างต้องมีลูกแล้วไปแต่งงานได้ดิบได้ดี อีกคนหนึ่งอันนี้ก็อีกแล้ว Julia Fox ใครเอ่ยคนนี้เป็นอดีตเมียเก่าของ Kanye West นั่นเองนะครับ Julia ก็เป็นดารานักแสดงจากเรื่อง Uncut Gems แต่ว่าทั้งคู่เนี่ยก็ไม่ได้มีหลักฐานยืนยันว่าแบบพบกันจริง ๆ จังๆนะครับอาจจะเป็นข่าวลือ อาจจะเป็นแค่คบกันช่วงสั้นๆ แล้วก็ไม่ได้มีอะไรสานต่ออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าฝรั่งเอาจริงคือมันเดทกันแป๊บเดียวคุยกันไม่คลิกก็ปะบ้ายกันแล้ว หรือบางทีคุยกันวันเดียวคลิกกันก็แต่งงานกันก็มีฝรั่งเขาเป็นแบบนี้ อีกคนหนึ่งคนนี้ก็มีข่าวทำให้มีปัญหาจนถึงทุกวันนี้ก็คนนี้แหละ Millie Bobby Brown หรือ Elle จาก Stranger Things ตอนนั้นต้องบอกว่าเป็นซีซั่นแรกไม่ก็ซีซั่น2ที่ Stranger Things คือ Millie เนี่ยอายุ14เท่านั้นเองแล้วเขามีข่าวสนิทกับ Dave มีกอดมีโหอะไรอยู่ ไอเนี่ยคุกเลย พอมันสนิทกันมากๆ จนถ่ายรูปลง IG ถ่ายรูปลง Social เนี่ยแล้วคนพอเห็นปุ๊บมันก็แบบเฮ้ย Millie เพิ่งอายุ14นะDrake ทำอย่างงี้มันไม่เหมาะสมนะ ไม่โอเคนะ ไอ้ Drake ก็ไม่พูดอะไรเพราะกูชอบอยู่แล้ว Millie ก็บอกว่าเฮ้ยไม่มีอะไรมีเพื่อนที่อายุมากกว่ามันจะผิดอะไรเหรอวะอะไรประมาณนั้น Millie ไม่คิดอะไร ใช่ แต่มึงรู้เปล่าไอ้ Drake มันคิด แต่ว่าเราก็ไม่รู้นะว่าทั้งคู่เนี่ยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งอะไรแค่ไหน แต่ว่ามันมีรูปมีข่าวอะไรปรากฏออกมาอีกนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งนี่คิมคาร์ดิเชียนนี่แหละเป็นที่มาว่าคนเขาบอกว่าเป็นจูดบ่าวหักของคานเยแล้วก็พอเลิกกันเนี่ยมีข่าวว่าเดนไปซั่วอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ไปซั่วไปเจอกันในช่วงที่เพิ่งเลิกกันนิดเดียวเองแล้วก็เขาบอกว่ากีdo you love me เนี่ยก็อาจจะเป็นคิมหรือเปล่าเพราะเพลงมันออกมาช่วงนั้นพอดีไอ้ที่เดฟมันออกไปพูดใน OVO Fest 2022 เนี่ยเพราะตอนแรกคนคิดว่าเป็นคิมคาร์ดิเชียนมันก็เลยออกมาแก้เกี้ยวว่าเป็นคนนี้เป็นแฟนเก่า มันก็เลยเป็นที่มาว่ากีกี้มันคือใครกันแน่ครับ เพื่อนๆคิดยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะกีกี้คือใครนะครับ อัปเดตล่าสุดก็มีข่าวกับคนนี้ครับชื่อบรุกลินนิโคซึ่งเป็นน้องสาวของแรตโต้ก็เป็นแรปเปอร์เป็นแรปเปอร์หญิงชาวแอตแลนตาซึ่งบรุกลินเนี่ยก็เป็นน้องสาวของแรตโต้อายุ21เองนะครับก็เป็นนางแบบและอินฟลูเอนเซอร์มีผู้ติดตามใน IG ประมาณ100,000 กว่านะครับก็มีคนเห็นเดรสกับบรุกลินเนี่ยอยู่ในร้านอาหารแห่งหนึ่งในลอสแอนเจลิสเดือนมีนาคมปีที่แล้วแล้วก็มีภาพหลุดออกมานะครับที่ทั้งคู่เนี่ยนั่งโต๊ะเดียวกันดูสนิทสนมกลมเกลียวนะแล้วก็มีเหมือน Drake เนี่ยก็ออกเพลง Date at Age Remix ร่วมกับ Phobats ในเดือนมีนาคมซะด้วย
มีท่อนหนึ่งที่พูดถึงเคลโคซึ่งเป็นย่านบ้านเกิดของบรุกลินและแลตโตแต่แฟนๆก็ตีความหมายว่าอาจจะถึงบรุกลินหรือเปล่าอย่างเงี้ยก็ตีความกันไปตีความกันเองด้วยแล้วก็แฟนๆของทั้งแลตโตของเดรกก็จับตามองว่าบางคนก็แซวว่าเดรกเนี่ยเรื่องน้องสาวของแลตโตเพื่อมาโปรโมทมาสร้างดราม่าหรือเปล่าเนี่ยแต่ว่าสรุปก็คือหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรคืบหน้านะครับมันก็คงเงียบไปไม่ได้มีอะไรอย่างเงี้ยแต่อีกคนนึงคนนี้ก็น่าจะล่าสุดแล้วล่ะก็คือ Sexy Red เดรกเจอ Sexy Red เนี่ยครั้งแรกที่บรุกลินระหว่างทัวร์ It's All a Blur ในเดือนกรกฎาคมปี 2023 Sexy Red เนี่ยไปดูคอนเสิร์ตของ Drake แล้วก็มีภาพถ่ายของทั้งคู่ด้วยกันแบบใกล้ชิดแล้วก็มีโพสต์รูปจูบใน IG เรียกเธอว่าไอ้ฟูไว้ซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้ว่าแบบโพสต์กวนส้นตีนหรือเปล่าหมาหยอกไก่ แย่ๆแซวๆเปล่า แล้วก็ทั้งคู่เนี่ยยังร่วมงานกันในเพลงไปคอลแลบกันในเพลง Rich Baby Daddy ในปี 2023 ด้วย ซึ่งเดรกก็ให้ของขวัญเธอเป็นกระเป๋า Chanel 4 ใบ โอ้โฮ4 ใบแล้วก็หิวเองเนอะ ให้เงิน $50,000 กว่าเงินขวัญถุงอะไรอย่างงี้คือติดกระเป๋าไปอะเงินขวัญถุงแล้วก็มีคำสัมภาษณ์ของ Sexy บอกว่าเราคือเพื่อนกัน แต่ก็ยังแบบว่าแต่อาจจะเคยมีอะไรกันนะอ้าวยังไง ก็สถานการณ์ถ้าสรุปก็ยังไม่ชัดเจนอาจจะคบจริงหรือแค่เป็นแบบโพรโมตงานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็อืมการกระทำของทั้งคู่มันแปลกๆนะมีทั้งจูบมีทั้งให้ของอะไรเงี้ยทำให้หลายคนสงสัยว่ามันอาจจะไม่ใช่อะไรที่เป็นคำว่าเพื่อนอย่างเดียวก็ได้นะครับแต่ปัจจุบันณเดือนนี้นะมีนาคมว่าไม่มีหลักฐานว่า เป็นยังไงกันต่อแล้วแล้วก็ยังไม่มีหลักฐานว่า Drake เนี่ยคบใครหรือเดตใครจริงจังคือตอนเนี้ย Drake ก็โสดเราก็โฟกัสกับเรื่องรูปแต่มีคนบอกว่าคือตอนเนี้ยโดน Kendrick จัดหนักมากเลยเงียบไปก่อนเลยเงียบกูอยู่เงียบๆดีกว่าเพราะ Drake มันกำลังออกทัวร์ด้วยแหละแล้วก็มีข่าวนะอาจจะเป็นข่าวดีนะเพราะไปหาเจอมาเป็นต้องบอกว่าเป็นยังเป็นข่าวอยู่นะมันยังไม่คอนเฟิร์มหรือแคนเซิลนะว่า It's All a Blur ทัวร์เนี่ยมีข่าวว่าจะมาเล่นที่ไทยนะในวันที่14มิถุนาปีนี้มีข่าวนะมีข่าวที่ราชมังโอ้โฮก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าเพราะว่าถ้ามาจริงอะเพราะ It's All เนี่ยไม่ได้มีแค่ Drake มันพก Travis มาด้วยครับแล้วมันรู้สึกว่าจะมี21อัปเดตยังไงก็คอมเมนต์มาด้านล่างนะครับดูคลิปนี้ตอนไหนอยู่ก็คอมเมนต์มาได้นะว่ามาหรือยังก็ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะจ๊ะก็อย่างที่บอกว่าคลิปนี้จะไม่ลง detail ลึกอะไรมากมายแต่ว่ามัดรวมมาเนี่ยก็เยอะแล้วนะมันมีหลายคนที่เราหลุดไปแน่ๆฉะนั้นอยากฟังใครก็คอมเมนต์มาได้เพราะว่าพ่อหนุ่มน้ำรักนามว่าเดทเนี่ยเขาไปเรื่อยจริงๆแฟนเก่าเมียเพื่อนมาจากด้าวแดนใดกูก็จะด้าวให้หมดนั่นคือเดทนะครับก็คอมเมนต์มาได้อยากให้เราเจาะลึกที่ไหนก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้เจอกันทุกวันเสาร์ก่อนวันพุธจะพยายามทุกวันเสาร์ทุกวันพุธให้ได้เวลา 20:00 นเจอกันนะจ๊ะคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดเวลาพวกเราลงคลิปนะจ๊ะบ๊ายบาย